สวัสดีครับคลิปนี้มาชม Truya C Smart 2 ปุ่มกันบ้างนะครับเป็น Smart Switch Wi-Fi นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ปี 2026 นะเข้าใจว่าเขาทำมา2สีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีจุดเด่นในเรื่องของด้านหน้าที่เป็นตัวกระจกพลาสติกตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเทมเพอร์นะครับก็คือเป็นกระจกนิรภัยนะครับตัวนี้ก็มาเซตใหม่เป็นรุ่น C Smart นะสามารถที่จะซื้อรุ่นที่มี USB-C ด้านข้างตรงนี้มาใช้งานได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการรุ่นไหนก็เลือกซื้อตามที่ต้องการเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น 2-in-1 C Smart นะครับสามารถที่จะมีดีไซน์หลายปุ่มนะมี6ปุ่ม1ปุ่มจนถึง6ปุ่มนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีหลายอย่างนะครับมี Smart Plug ด้วยในล็อตนี้ที่เขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์รอบด้านนะครับสามารถที่จะดูกราฟได้เชื่อมต่อรีโมทได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อหลอดไฟพัดลมนะครับแล้วก็พวกมอเตอร์อื่นๆนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกที่เกี่ยวกับผ้าม่านแล้วก็ประตูนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างครบถ้วนมีทั้งคอมซีได้แล้วก็ N นะครับมีสาย N มาด้วยนะจุดเด่นๆของรุ่นนี้นะครับก็คือเขาออกแบบมาเพื่อที่จะแยกกั้นตัวที่เป็นโลหะอย่างชัดเจนนะครับปลอดภัยแน่นอนแล้วก็แยกบอร์ดนะครับบอร์ดด้านหน้ากับบอร์ดด้านหลังที่เป็นไฟโวลต์สูงเนี่ยแยกจากกันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็กระจกด้านหน้าเป็น 2.5D Tempered Glass นะครับแล้วก็มีหลอดไฟละเลือเพื่อที่จะเห็นในเวลากลางคืนสามารถเชื่อมต่อกับ Google Home ได้แล้วก็ Amazon Alexa นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์การทำงานทั้ง2แบบทั้งมี N และไม่มี N นะครับเลือกใช้ได้เลยซื้อตัวเดียวก็ตอบโจทย์แล้วนะครับในกล่องจะมี C แถมมาให้ด้วย C ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2.2 ไมโครฟาราดนะครับปกติจะ 4.5 ไมโครฟาราดนะรุ่นก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เขาลดค่าลงมานิดหน่อยแต่ก็ทำงานได้เช่นเดิมนะครับมาพร้อมน็อต2ตัวนะครับขันกับเต้าสวิตช์เดิมได้เลยหรือใช้น็อตเดิมก็ได้นะตัวนี้คู่มือก็ใช้งานง่ายครับเขาแนะนำวิธีการใช้งานมาอย่างครบถ้วนนะสามารถงัดแบบนี้ได้เลยเชื่อมต่อคอม C ที่ L1 เช่นเดิมนะครับการคอม C ก็ง่ายมากตามที่ผมแนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับการเชื่อมต่อกับแอป Smart Life หรือ Truya Smart ก็ใช้ได้นะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อตามคู่มือแล้ววิธีการเชื่อมต่อรีโมทก็มีเป็นรีโมท RF433 นะครับซื้อรีโมทไปใช้ได้นะครับตัวสวิตช์ก็มาพร้อมกระจกด้านหน้าตัวนี้เขามีการลอยมาให้นะลอกกันลอยออกก็จะเห็นสวยๆมีไฟ Wi-Fi ตรงนี้เป็นไฟ2ระเลื่อนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้เป็นสินค้าจากร้าน Mummy Freestyle Shop นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi IF433 ตามสเปคเขาบอกว่าถ้าเป็นการคอม C ไม่มีสาย N ใช้งานได้500 วัตต์ต่อช่องนะครับถ้าเกิดว่ามีสาย N ก็ใช้งานได้ 1,000 วัตต์ต่อช่องต่อปุ่มนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้คือสเปคคร่าวๆเขาบอกว่าตรงนี้กั้นมาดีมากแล้วก็ตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้พอดีเป๊ะเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นเต้ารับที่เป็นเหล็กแนะนำว่าให้ติดเทปด้านบนด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับการใช้งานก็ง่ายมากคุณสามารถที่จะงัดตรงนี้ออกเพื่อเชื่อมต่อได้เลยนะครับโดยวิธีการเช็คด้านในก็สามารถงัดแบบนี้ได้เลยนะครับงัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาหลุดออกมาจากกันนะงัดแรงๆนะครับงัดเยอะๆนะเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้เห็นไหมครับเขาทำบอร์ดออกมาแบบใหม่ลอยอยู่แบบนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับตรงนี้ก็เป็นบอร์ดที่อยู่ด้านหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วนะดูแข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่คือบอร์ดรุ่นใหม่ของเขานะครับรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยครบใช้งานได้ดีผมรู้สึกว่าชอบรุ่นใหม่มากกว่ารุ่นเก่าเยอะนะครับรุ่นเก่าเนี่ยมันเป็นแผงบอร์ดที่มันเสียง่ายกว่านะครับตัวนี้ออกแบบมาทนแล้วก็ดูดีมากๆนะครับรุ่น C Smart เป็นรุ่นใหม่นะก่อนนี้ก็ผมก็จะเอามาใช้งานที่บ้านนะครับมาใส่ในจุดที่ยังไม่เปลี่ยนการใช้งานตัวนี้จะมี L1 กับ L2 มี L กับ N นะครับออกแบบมาได้ดีถือว่าเสถียรกว่าเดิมเยอะเลยผมก็ขออนุญาตสาธิตโดยวงจรทดสอบที่ผมประกอบเอาไว้นะครับสังเกตดูผมประกอบก็ง่ายๆผมจะเดินไฟมาจากปลั๊กนะครับมี L กับ N ตัวนี้ L อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งทางด้านนี้นี่คือ L นะ L เชื่อมมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้คือ L นะครับสังเกตดู L แล้วก็ N
N ก็คือสายสีดำนะครับมันก็คือพ่วงมาอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับเส้นนี้ N นะครับพูดง่ายๆคือสายที่มาจากปลั๊กผมเนี่ย LN ก็คือสายตรงนี้จะเป็น N สีดำ L สีน้ำเงินนะครับส่วน L1 หลอดไฟผมจะพ่วงมาตรงนี้นี่คือ L1 นะลองไล่ดูวงจรนะครับ L1 ผ่านมาทางนี้มาที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟอีกเส้นหนึ่งก็แค่ไป N นะครับ L1 กับ N หมายความว่าตัวนี้ก็คือคล่อมหลอดไฟ L1 คล่อมขามันเลยนะครับตัวนี้ C ตัวนี้เป็น C รุ่นเก่านะ 4.5 ไมโครฟาราดนะครับ C ก็จะคล่อมหลอดนี้อยู่ต่อช็อตขั้วเลยนะขั้วซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ L กับ N ช็อตกันไปเลยนะครับต่อขั้ว L1 กับ N นะครับ C ก็จะเป็นการเชื่อมจากจุดนี้ไปหาสีดำเนี่ยครับ C ก็จะคล่อมอยู่แบบนี้นะครับแต่ว่ามันคล่อมอยู่ตรงนี้อาจจะดูวงจรเพิ่มประกอบไปด้วยนะครับแล้วผมก็จะต่อ L2 ออกจากตรงนี้นี่คือ L2 เป็นหลอดไฟหลอดที่2ไปเชื่อมกับตัวนี้ซึ่งเป็น N นะครับตัวนี้เป็น L2 เป็นหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งนะครับก็คือหลอดไฟหลอดใหญ่ที่ผมวางไว้ข้างหลังตรงนี้นี่คือ L2 นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งของ L2 ผมก็จะมาเชื่อมกับตัวนี้ซึ่งเป็นสาย N แล้วก็ N แล้วก็ N ของหลอดไฟตรงนี้นะครับตรงนี้นะตอนนี้ก็ครบแล้วถ้าไล่วงจรก็คือครบพร้อมทดสอบนะครับจากนั้นผมก็จะเสียบไฟนะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ L N L1 แล้วก็ L2 นะครับจากนั้นก็เสียบปลั๊กตัวนี้ L นะครับตามนี้นะก็โอเคนะครับจากนั้นก็เปิดทดสอบครับเห็นไหมครับไฟตัวนี้ขึ้นมาแล้วเรื่อยๆไฟของ Wi-Fi ก็ขึ้นมาแวบหนึ่งจากนั้นก็กระพริบนะครับนี่คือพร้อมเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะจากนั้นลองเปิดครับหลอดที่1นะครับเป็นหลอดเล็กนะหลอดที่1 L1 จะอยู่ติดกับ Wi-Fi นะครับอันนี้ L2 L1 L2 นะครับการเชื่อมต่อก็เท่านี้ถือว่าติดตั้งง่ายมากนะครับสามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยคุณต้องหาสายในเต้าสวิตช์เดิมของคุณให้ชัดแนะนำว่าปลดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยเช็คไฟก่อนนะครับตอนนี้ไฟของผมเข้ามาหมดแล้วนะลองดูนะตัวนี้ไฟเข้านะครับแดงๆเห็นไหมตัวนี้ก็คือ L นะครับ L1 ไม่มี L2 ไม่มี N ไม่มีไฟ L มาแล้วนะครับระวังให้มากๆนะครับถ้าเกิดว่าระวังอย่างดีไล่วงจรอย่างดีก็ไม่น่าอันตรายนะครับแต่ต้องระวังให้ถึงที่สุดเลยเพราะว่าไฟ220โวลต์เนี่ยช็อตแรงมากนะครับในการเชื่อมต่อสมาร์ทสวิตช์รุ่นนี้ก็เปลี่ยน Wi-Fi ไปเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับจะเป็น Wi-Fi บ้านหรือเป็น Hotspot Wi-Fi จาก 4G router ก็ได้นะครับได้หมดเลยผมจะใช้ 4G router นะก็คือตัวนี้นะครับ DL52 ก็คือเป็น Hotspot Wi-Fi ผ่านซิมของผมนะครับก็จะเชื่อมต่อแบบนี้ให้ดูเลยนะครับจากนั้นเปิดแอป Smart Life ครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกปกติกด Add Device เขาจะเจอเลยนะครับเนื่องจากว่ามี Bluetooth Edge อยู่แล้วนะมาแล้วนะครับตัวนี้เจอแล้วเป็นรุ่น2ปุ่มนะผมกดเลยนะครับโอเค Next รหัส Wi-Fi เดิมอยู่แล้วนะครับเคยแอดไว้แล้วตอนนี้ MG Wi-Fi 4332 แก๊งก็คือรุ่นนี้นะครับกำลังเชื่อมต่อ 4G router อยู่สักครู่นะครับเขา being add มาแล้วแอดแล้วก็เรียบร้อยดันไปได้เลยนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าเป็นสีดำก็คือธีมมือถือผมนะแต่ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวสีขาวสวิตช์1ครับสวิตช์2ปิดสวิตช์2สวิตช์1ตัวนี้เปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานไทม์เมอร์
ฟังก์ชันก็จะเหมือนเดิมนะครับเขาดาวได้นับถอยหลังนะครับแล้วก็ตั้งสเกจดูก็ได้เพิ่มสเกจดูเวลานะครับสังเกตดูก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ circulate วนรอบนะครับ random ตั้งเวลา random เปิดอะไรพวกนี้ก็ง่ายมากเหมือนไม่ได้เจาะจงเวลาให้รู้ว่าเหมือนมีคนอยู่บ้านนะครับแล้วก็ inching นับเวลาถอยหลังเป็นนาทีหรือวินาทีก็ได้นะครับตัวนี้สามารถที่จะนับถอยหลังได้1ชั่วโมงนะครับตั้งทีละสวิตช์นะครับสวิตช์1สวิตช์2ตั้งทีละปุ่มนะก็มีประมาณนี้แล้วก็เซตติ้งอื่นครับ power state ก็คือจำ memory เก่าถ้าเกิดว่าเราเปิดอยู่ไฟดับแล้วไฟมาก็ให้เปิดอีกทีอันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็น power memory ก็คือสถานะก่อนหน้านั้นหรือจะให้เจาะจงได้เลยนะครับเปิดหรือปิดนะแล้วก็รุ่นนี้สามารถที่จะปิดแบ็คไลท์ได้ปิดแบ็คไลท์ไม่ให้ไฟละเลื่อนะปิดไม่ให้มีไฟนะครับแบบนี้เลยกลางคืนในห้องก็จะมืดสนิทนะครับแต่แนะนำว่าเขาแสงไม่ได้แรงเท่าไหร่เปิดไว้ก็ไม่ได้แยงตานะครับคราวนี้ถัดมาครับ3ปุ่มตรงนี้ setting นะครับ setting มีอะไรบ้างสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับข้อมูลของอุปกรณ์ก็ตามนี้มี MAC address มี time zone อะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็คเน็ตเวิร์กได้แชร์อุปกรณ์ได้แล้วก็มีตั้งค่าแจ้งเตือนได้จะให้แจ้งเตือนแบบไหนนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยแจ้งเตือนถ้าจะให้เป็นผ่าน SMS อาจจะต้องซื้อนะครับแล้วก็เมนูอื่นๆครับ offline notification ก็คือเตือนกรณีที่อุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้บอกว่าเขาหายไปอะไรประมาณนี้มันติก็คือการเชื่อมด้วยกันนะครับสวิตช์1สวิตช์2สามารถไปผูกกับสวิตช์ตัวอื่นได้หรือกรุ๊ปปิ้งก็ได้นะครับมีประมาณนี้นะครับสามารถที่จะอัปเดตได้ใส่อีเมลได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขชื่อสวิตช์นะครับก็กดค้างที่ตรงนี้สามารถที่จะพิมพ์หรือว่าสั่งพูดได้เลยเพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อจากนั้นเราจะได้สั่งผ่าน Google ได้นะครับผมจะลองเปลี่ยนปุ่มนะแล้วก็จะลองสั่ง Google นะครับไฟโรงรถผมตั้งชื่อเป็นแบบนี้นะไฟโรงรถนะครับตอนนี้เป็นไฟโรงรถแล้วนะผมจะสั่ง Google นะครับโอเค Google เปิดไฟโรงรถรับทราบกำลังเปิดไฟโรงรถเห็นไหมครับโอเค Google ปิดไฟโรงรถโอเคกำลังปิดไฟโรงรถแบบนี้เลยนะครับถ้าทุกอย่างเชื่อมกันทั้งหมดอุปกรณ์ในสมาร์ทไลท์ของผมเชื่อมต่อกับ Google Home อยู่แล้วผมก็สั่งได้เลยตอนนี้หลังจากแอดเข้าไปแล้วก็สั่งเปลี่ยนชื่อแล้วก็สั่งเรียกให้เปิดให้ปิดได้เลยทุกอย่างง่ายมากครับก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเอามาเปลี่ยนระบบที่บ้านให้เป็นสมาร์ทได้ง่ายๆนะครับผ่านระบบสมาร์ทไลฟ์นะครับท่านใดที่ติดตั้งไม่ได้หรือหาสายไฟไม่เจอก็ส่งรูปมาคุยกันได้ผ่าน Facebook Chat นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ถามผมได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาอุปกรณ์ใหม่มาแนะนำแล้วก็วิธีตั้งค่าวิธีเชื่อมต่อมาฝากนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ